สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับบีบีกันอีกตัวหนึ่งนะครับจากค่ายอุมาเล็กก็ตัวนี้เป็น HK45 นะครับโดยที่ผลิตจาก KWA นั่นเองก็จะมีมาร์กิ้งตรงนี้ให้ว่าผลิตโดย KWA นะครับก็โลโก้ HK สีแดงแล้วก็มีสติกเกอร์ลายเส้นเขานั่นเองด้านข้างกล่องก็จะมีคำเตือนเป็นภาษาฮ่องกงมั้งภาษาจีนแล้วก็ตัวสเปคของตัวรุ่นแล้วก็ปืนนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรแล้วก็คำเตือนในภาษาต่างๆส่วนอีกด้านนึงก็จะไม่มีอะไรเลยแล้วก็ด้านใต้เช่นกันก็จะมีแค่ขีดเฉยๆตัวอุปกรณ์ที่แถมมาให้ก็จะมีตัวกิ๊บมือด้านหลังนะครับมีตัวปรับฮอปลูกแล้วก็ไอตัวกุญแจด้านขวานั้นจะเป็นเซฟตัวปืนมาด้วย1กระบอกแล้วก็แมกกาซีน1อันนะครับสีดำแมกกาซีนมาดูที่แมกกาซีนกันก่อนแมกกาซีนบรรจุ29นัดนะครับใช้กินแก๊สก็เวลาเติมลูกก็โหลดรูทด้านนี้นะครับโดยที่ตัวดันลูกเนี่ยถ้าเราดึงกลับเข้ามามันก็จะล็อกด้านล่างเลยแล้วก็เติมลูกจากตัวปากปล่อยลูกด้านบนนะครับเติมเสร็จแล้วก็กดดีดเข้าไปมาร์กิ้งอีกด้านหนึ่งจะไม่มีอะไรส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นบอกเหมือนกับกระสุนจริงนั่นเองล้อมาด้านบนก็จะเป็นตัวปากแม็กก็จะแบนๆหน่อยครับตามสไตล์ KWA ด้านใต้ก็จะไว้เติมแก๊สแล้วก็มีโลโก้ H&K ตรงนี้ก็มาร์กิ้งเป็นร่องลึกนะครับมีขนาดกระสุนบอก.45สีแมกกาซีนมันจะดำๆด้านๆหน่อยอันนี้ก็จะเป็นร่องลึกค่อนข้างสวยทีเดียวตัวแมกกาซีนด้านหน้าก็จะเห็นเป็นลูกหน่อยก็ซูมใกล้ๆตัวปักแม็กกับตัววาล์วจ่ายพอจ่ายก็เหมือนหน้าตาเหมือนทั่วไปครับมาดูที่ตัวปืนครับด้านซ้ายจะมีมาร์กิ้งแบบนี้สีดำสไลด์จะค่อนข้างแบบดำเงาไปเลยอาจจะไม่เหมือนของจริงเท่าไหร่นะครับแต่ตัวโปรไฟล์มันก็จะเป็น1:1ก็ค่อนข้างสเกลที่จะเหมือนของจริงตรงนี้ปลายกระบอกก็จะเห็นท่อในอยู่นิดนึงครับก็ปลายกระบอกตัวท่อนอกมันก็จะเป็นแบบเหมือนแปดเหลี่ยมสไตล์ H&K แล้วก็มีไกด์ล็อตสีเงินจะมีตัวกิฟต์ไว้สำหรับขึ้นลำนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นรางพิทากินี่เอาไว้ใส่อุปกรณ์ก็จะมี serial number plate อยู่ด้านล่างส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ H&K 45.45 ออโต้ครับบริเวณเหนือพันแกว่นสไลด์จะมีมาร์กิ้งตัวเลขนิดๆบางๆเป็นร่องลึกอยู่กรงไกจะค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ตัวไกก็จะมีร่องแล้วก็ด้านหน้าก็จะไว้มีร่องกิฟต์เหมือนกันปลดแม็กอยู่ด้านนี้เหมือนกันด้านท้ายก็จะเป็นวอร์นิ่งเหมือนกับตัวปืนจริงด้านหลังจะมีตัวกิฟต์แล้วก็มีปุ่มเซฟนะครับสามารถขึ้นเซฟแล้วก็ดีคอกกิ้งได้เวลาเซฟนี่ต้องขึ้นลำก่อนนะกิฟมือก็จะเป็นลายเป็นสักๆนิดนึงแล้วก็โปรไฟล์ตรงนั้นเปลี่ยนได้ครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบร่องนิ้วไว้สำหรับกริปด้านท้ายก็จะนูนๆแบบนี้ครับแล้วก็มีที่แขวนมันจะมีล็อกเซฟอยู่ด้านในตรงนั้นมาทางฝั่งขวาบ้างก็ด้านนี้จะไม่มีปลดหมดเซฟนั่นเองมีลายเส้นตรงนี้ครับระบุชัดเจนทีเดียวก็ถ้าเป็นงานองค์แมลกจะมีพวกนี้ระบุอยู่แล้วก็มีโลโก้ H&K อยู่ตรงใกล้ๆกับการแขวนสไลด์
ตัวช่องคัดปอกก็จะมีบอกมาร์กิ้งขนาดกระสุนด้านหลังก็จะมีเนี่ยครับระบุขนาดลูก.06 มิลลิเมตรคลิปมือทั้งสองด้านก็จะเหมือนกันด้านบนก็จะเป็นศูนย์เปิดนะครับมีจุดแต้มสีเวลามองจากด้านหลังก็จะเห็นเป็นแบบนี้มีอะไรนะตัวเข็มชนวนหลอกมองไปด้านหน้ารู้สึกว่าจะไม่เรืองแสงนะครับเป็นแต้มสีขาวเฉยๆศูนย์เล็งแบบนี้ศูนย์หน้าครับเวลาลูกหมดก็จะแขวนสไลด์ก็จะเห็นท่อนอกเป็นหน้าตาแบบนี้จะยกขึ้นมานิดนึงครับไม่ได้ยกสูงแบบก๊อกแล้วก็จะมีคล้ายๆโอลิงสีเขียวๆอยู่ตรงนั้นล้อมาจากกอกยิงนั่นเองก็จะเป็นสีดำด้านๆอันนี้เป็นพลาสติกนะครับท่อนอกเรือนฮอปก็สามารถปรับฮอปตรงนี้ได้เลยก็เอาตัวไข่ฮอปมาปรับครับโดยที่ตามเข็มมันจะเป็นลดส่วนเข็มก็จะเป็นเพิ่มอันนี้มาดูภายในกันครับก็ก่อนอื่นเราก็ปลดแมกกาซีนนะครับแล้วก็ขึ้นลำคราวนี้มันก็จะถอดเหมือนกับ1911ก็คือมีร่องนั่นแหละแล้วดันตัวล็อกสไลด์ออกไว้แล้วก็ชักขึ้นลำก็จะถอดได้แบบนี้เลยอันนี้ตัวสไลด์เนี่ยก็สามารถถอดได้เราถอดไกด์หลอดครับดันไปข้างหน้านิดนึงแล้วมันจะมีขาตรงเรือนฮอปง้างออกมาแล้วก็ดึงไกด์หลอดอันนี้จะถอดง่ายเลยทีเดียวแล้วก็ถอดท่อนอกออกมาครับแบบนี้ตัวเรือนฮอปก็ดึงออกมานี้ได้เลยมันจะดูแปลกๆหน่อยครับตัวเรือนฮอปมันจะไม่เหมือนกับดีไซน์ทั่วไปแบบนี้ตัวสูบก็จะค่อนข้างใหญ่ครับแล้วก็ข้างในมันจะมีวาล์วนอสเซิลที่เป็นอลูมิเนียมมาแล้วเหมือนกับสไตล์ KWA จะเป็นประมาณนี้หมดเลยตัวเรือนฮอปก็จะรูปร่างแปลกๆนิดนึงตัวด้านล่างเป็นเฟรมพลาสติกนะครับชุดยิงก็จะมีหน้าตาเช่นนี้เวลาเหนี่ยวไกก็แฮมเมอร์จะขึ้นมามันจะมีเหมือนฮาร์ปคอกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นดับเบิลแอคชั่นก็อันนี้ซิงเกิลแอคชั่นก็จะเป็นสามารถดีคอกได้แต่ว่ามันจะขึ้นไปที่ฮาร์ปคอกนะดังนั้นไกมันก็เลยจะแบบไม่ต้องลากเยอะมากแต่ถ้าเป็นดับเบิลแอคชั่นนี่คือลากน้ำหนักค่อนข้างเยอะทีเดียวเวลาตอกวาล์วมันก็จะมีก้านวาล์วอยู่ตรงนั้นนะครับโดยที่แฮมเมอร์มันตอกไม่แน่ใจว่าตอกหลอกหรือเปล่ายังไม่ได้ลื้อข้างในดูว่ามันทำงานยังไงการดีคอกก็จะดึงลงมาแบบนี้ก็ตัววาล์วจะไม่ได้ตอกส่วนตัวนี้จะเป็นสตีลพาร์ทนะครับก็ชุดยิงไกสะพานไกตัวตอกมั้งแล้วก็แฮมเมอร์ตัวปลดโหมดก็คือเป็นชุดเหล็กหมดเลยอย่างชุดยิงนะครับเข้าใจว่าข้างในมันจะมีบางส่วนที่ไม่ใช่เป็นสตีลแต่ว่าก็คือส่วนใหญ่จะเป็นสตีลหมดเลยในชุดยิงถ้ายังไงก็อาจจะต้องลื้อมาดูถ้าอยากรู้ก็ถือว่าเป็นสตีลถ้าเยอะก็ค่อนข้างแข็งแรงครับสะพานไกลเป็นเหล็กก็เวลาสไลด์ขูดมันก็น่าจะทนอยู่เวลาประกอบกับเราก็เอาท่อนอกมาใส่ก่อนท่อนอกมันจะเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้แต่ว่าพลาสติกค่อนข้างหนาทีเดียวนะก็มันไม่ได้บางแบบท่อนอกของมาลุยส่วนตัวสไลด์จะเป็นอลูมิเนียมแล้วก็สีด้านในครับเขาทำมาไม่ได้พ่นข้างในมาด้วยนะตัวนี้ก็จะเห็นแบบขาวๆเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทำงี้สีโดยรวมก็ถือว่าก็โอเคมั้งสีดำดูทนกว่าของ VFC มั้งไม่แน่ใจอันนี้เดี๋ยวลองดูลองเทอมเวลาประกอบกับแล้วก็เอาเรือนฮอปใส่เข้าไปในตัวท่อนอกแบบนี้ครับแล้วก็เสียบเข้าไปไอ้ขา
ตรงนั้นเราง้างไว้ก่อนเพื่อที่จะใส่ไกด์หลอดลงไปก่อนครับพอใส่ไกด์หลอดเราเนี่ยเราค่อยดันไกด์หลอดไปข้างหน้าแล้วก็เอาตัวขานั้นกลับเข้ามาเสียบมันก็จะใส่ง่ายครับก็ลองดูครับใครมีวิธีอื่นก็แล้วแต่พอดีอันนี้ไปเห็นของฝรั่งเขาก็น่าสนใจเดียวเสียบเข้าไปครับแล้วก็ดันใส่ปึ๊บเรียบร้อยใส่แมกกาซีนเสร็จแล้วครับตัวไกก็คือถ้าเป็นดับเบิลแอคชั่นเนี่ยครับน้ำหนักไกค่อนข้างเยอะแล้วก็เดินเยอะมากแต่ถ้าเราทำให้เป็นซิงเกิลแอคชั่นเนี่ยตัวรีเซ็ตตัวน้ำหนักไกก็จะเหลือตัวแค่ตรงนั้นอันนี้เป็นฮาร์ปคอกมันจะมีระยะฟรีอยู่นิดนึงครับที่เมื่อกี้บอกเวลาเราดีคอกมันก็จะไปที่ฮาร์ปคอกนะครับมันไม่ได้ไปที่อะไรนะเซฟเลยไประยะแรกอะครับก็อันนี้ซิงเกิลแอคชั่นก็ถ้าตอนใช้งานเวลาเรายิงแบบเป็นซิงเกิลแอคชั่นก็ถือว่าน้ำหนักค่อนข้างเบาแล้วก็ระยะไกลค่อนข้างสั้นแต่ถ้าเป็นตัวดับเบิลแอคชั่นนี่ก็จะหนักไปทีเดียวหรือใครจะขึ้นลำแล้วดีคอกก็ถือว่าระยะแรกก็จะน้ำหนักเบาอยู่ครับฟีลลิ่งก็ประมาณนี้น้ำหนักโดยรวมก็ประมาณ500 กรัมสำหรับตัวปืนอย่างเดียวนะครับถือว่าหนักไหมก็ขนาดปกตินะแมกกาซีนประมาณ350-360 กรัมแมกกาซีนเนี่ยหนักแมกกาซีนค่อนข้างอ้วนนะครับแล้วก็ใหญ่เพราะว่ามันขนาดกระสุนมันเป็น.45มั้งรวมๆแล้วก็ประมาณ870 กรัมครับอันนี้ยังไม่ได้เติมลูกไม่ได้เติมแก๊สนะครับก็ถ้ารวมเติมแล้วก็ประมาณเกือบ900 กรัมได้มั้งขนาดความยาวก็จะประมาณ8 นิ้วนะครับรวมถึงตัวนกด้านหลังแล้วก็ความสูงนี่อยู่ที่ประมาณ6 นิ้วก็จะไซส์เท่ากับก๊อก17นั่นเองแต่จะดูแบบใหญ่ๆหน่อยใหญ่กว่านิดนึงเวลาเติมลูกครับเราก็จะดึงลงมาด้านล่างเพื่อที่จะให้ขามันล็อกครับแล้วก็เราก็เติมเข้าไปที่รูด้านบนคราวนี้จะใช้สปีดโหลดเดอร์หรือจะใช้เอามือค่อยๆกดทีละลูกก็ได้ครับก็ดันไปแบบนี้เสร็จแล้วเขย่าให้มันเข้าร่องเป็นอะไรนะฟันปลาครับมันจะจุได้29 นัดคราวนี้ใครจะจุยังไงก็แล้วแต่ก็ลองดูครับจุน้อยก็ลดภาระเรื่องสปริงเข้าไปเติมแก๊สแล้วก็เติมจากด้านบนด้านท้ายตรงนี้ครับกดลงไปจะมีระยะอยู่ระยะหนึ่งถ้าเกิดกดลึกไปจะเป็นแบบนี้ครับก็ฟูออกมาเยอะเลยก็ลองดูครับบางทีอาจจะไม่ชินมาทดสอบความเร็วได้ลูก 0.20 นะครับยี่ห้ออะไร CL ครับตอนนี้กำลังบ้าซามูไรอยู่ทดสอบด้วยกินแก๊ส9 กิโลและ12 กิโลนะครับตอนนี้เรามาเริ่มที่9 กิโลก่อนฝาเหลืองความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณ340เราก็ลดหลั่นลงไปนะครับสำหรับตัวแก๊ส9 กิโลส่วนสำหรับแก๊ส12 กิโลเนี่ยมันจะมีนัดแรกที่พุ่งไป350แล้วที่เหลือมันก็จะไม่เกิน350แล้วครับประมาณ340อะไรประมาณนี้ก็อันนี้ถ้ารัวไปก็ SPF บางทีมันก็นิ่งๆอยู่นะครับแล้วก็สามารถจริงๆมันได้ยิงได้ถึงประมาณ3 แมกกาซีนต่อการเติมแก๊สเต็มที่เลยนะครับ1 ครั้งโดยที่ FPS มันก็ค่อนข้างนิ่งทีอันนี้ทดสอบระยะประมาณ10 เมตรนะครับในกลุ่มกระดาษขนาด A4 อันนี้ลองทดสอบยิงครั้งแรกครับอาจจะเบี้ยวๆนิดนึงแต่ถือว่ากลุ่มกระสุนค่อนข้างดีทีเดียวลมแรงหน่อยอันนี้20 เมตรครับก็มีหลุดเป้าไปพอสมควรครับพอดีจังหวะที่เทสลมมันแรงก็
ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีคืออันนี้ผมคลิปมือไม่ดีนะเนี่ยฟิลลิ่งของรีคอยก็จะเป็นประมาณนี้ครับเสียดายอย่างหนึ่งตอนชักมันจะแบบไม่ได้ค่อยฟิลเท่าไหร่เพราะว่าท่อมันเป็นท่อพลาสติกนั่นเองแต่ว่าถือว่าเรทค่อนข้างดีครับสไลด์ชักค่อนข้างเร็วมาดูมูฟเมนต์แบบสโลว์โมชั่นกันครับรีคอยก็ถือว่าโอเคเลยนะค่อนข้างแรงทีเดียวก็ยิงสนุกดีครับลูกก็ถือว่ากลุ่มค่อนข้างดีใครสนใจก็ลองไปหากันดูนะครับก็อาจจะหายากนิดนึงสำหรับ KWA หรือหาไม่ได้ก็มาลุยเลยครับ